เป็นเมฆญี่ปุ่น101น้องตีจะเติบโตเป็นเมฆวัววายน้องที่นี่เจอว้าวเหมือนข้อเท้าหลุดอ่ะตอนเนี้ยเซนเซเตรียมขนมมาให้เพื่อที่ใช้ถ่ายซีนนะครับซึ่งคล้องจอง14ในด้วงเลยนี่สีเขียวเนี่ยเรียกว่าฮาโนฮานะนะครับเป็นดอกชนิดหนึ่งแล้วก็สีชมพูเป็นดอกซากุระเหมือนใครครับเซเดสทำไมเ